when at the 26/11, some terrorists were also here and they open fired here. So a lot of people lost their lives here as well. And these are some signs which remind us always that bad things have happened here in Mumbai. ข้ามถนนแบบโอ้เจ้าช่วยกล้วยทองคำนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ในมุมไบแล้วนะอย่างที่เห็นนะสภาพรถติดแล้วก็เสียงแตรนี่คือลั่นหัวอยู่ตลอดเวลา There is only one rule in Mumbai, that is no rule. เย้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในมุมไบประเทศอินเดียเพราะผมกำลังขี่รถมาหาอักชัยเพื่อคืนรถมอเตอร์ไซค์ The last ride in Mumbai. Last drive yeah I think morning is okay Morning is okay as compared not to traffic jam no traffic, not at all. yeah I think not traffic Okay. So we can park your bike there. there Yeah. Just ตอนนี้เรามาถึงบ้านของอักชัยแล้วนะก็ตามเข้าไปต้องเอาของมาฝากไว้ที่บ้านก่อนมีหมวกมีกระเป๋าสัมภาระหลายอย่างเลยแล้วก็เราจะไปที่สลัมดาราวีกันในวันนี้ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยกลับเอาสัมภาระอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ตอนเที่ยงคืนเราจะมาบินกลับบ้านกันเราจะคืนมอเตอร์ไซค์วันนี้แหละนะก็คือเดี๋ยวจะโทรเรียกเขามารับมอเตอร์ไซค์ this is what I was telling you the other day. oh watch bike Yeah. it is his bike No. no So oh they do it. You pay them for monthly basis, and every morning they come and they wipe and clean your bike. and how much for per month 1,000. 1,000 rupee Yeah. Or maybe less than that. Yeah. You fly business, first class? no economy and your mom and dad is in home now In the house, they're just waking up. oh My mom, she wants to run for the elections. So they're preparing her profile and everything. So my brother and my mom were awake till morning. okay They slept at 5 o'clock. โอ้โหตื่นเช้ามากวันนี้เรามาถึงที่บ้านของอักเช่แล้วก็ฝากของไว้ที่นี่นะเดี๋ยววันนี้จะออกไปกินอาหารแล้วก็ลุยกัน This is how we still like to sleep. you Everybody sleeps here because there's an air condition here. and So- and you Brother there, me here, mom here, dad here. four 4. ว้าวใช้ห้องได้คุ้มมาก And four then this is the kitchen. This is kitchen. Oh, your brother. Hi, what's your name? Yuraj. Yuraj. Benz. You look same. Same face. Oh, Yeah. That's pretty much it. pretty much. Yeah, that's what. Big house, or? Thank you, mother. Yes, it's great. Easy. จะฝากกระเป๋าเสร็จแล้วก็ไปกันต่อออกเดินทางได้ สบายใจแหมมีเพื่อนอยู่นี่ก็ดีนะ ลงลิฟต์ตัวนี้ Okay, where we go actually? We go to have a breakfast. Breakfast? Okay. There's a good restaurant here. And you remember we ate misal pav, right? So Yeah. we're going to have misal pav. Okay. Yeah. ซาลาเปากินกันขนมปังกับแกง This is tasty or Yeah, this is tasty. Tasty. It's the restaurant is their specialty, misal. This breakfast. Yeah. mix ซาลาเปา Misal pav. and first we with lemon sure. เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคนรับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงแล้วได้เวลามาคืนมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็เช่าเข้ามา12 วันก็คือในสภาพสวยกริบวิ่งไปทั้งหมด 2,500 กิโล Now we go to Dharavi first No, we go to Mahalakshmi. There's a train station. train station And from there we get picked up okay by the tour guide. okay And I guess from there, first stop would be
the public laundry. Okay. First the laundry, from there again we take a train and then we go to Dharavi. โอเค วันนี้อักชัยจะพาผมไปชมสลัม12สลัมในมุมไบโดยเราจะนั่งแท็กซี่ไปที่โดบิการ์ดสลัมแห่งที่หนึ่งที่โด่งดังในเรื่องการซักล้าง We go by taxi Yeah, Ferrari. This Indian Ferrari. Indian Ferrari You see, you get this. beautiful Yeah, better than a Rolls Royce. Rolls Royce เป็นครั้งแรกที่ได้มามุมไบแล้วนั่งแท็กซี่เอ้ยไม่ใช่ดิตอนแรกมาถึงมุมไบแล้วก็นั่งแท็กซี่เพื่อมายังโรงแรมก่อนแต่อันนี้เป็นอีกครั้งที่ได้นั่งลืมไปแล้วมันมันอยู่นานน่าจะ2 อาทิตย์แล้วเวลาผ่านไปไวเหลือเกินยุ่งทุกวันวันนี้ก็วันสุดท้ายที่เราจะได้ไปที่สำคัญเป็นระดับต้นๆของทริปนี้ผมนัดกับไกด์ไว้ทางออนไลน์ว่าเราจะไปเจอกันที่หน้าสลัมโดบิการ์ดซึ่งในเวลานี้ราอูลไกด์ท้องถิ่นได้เดินทางมาถึงโดบิการ์ดแล้วต้องบอกว่าในมุมไบเราสามารถหาไกด์ได้ง่ายมากๆแค่เพียงเซิร์ชลงใน Google เท่านั้น Hello, hi Akshay, how are you? Hi. Benz what's your name Rahul. Rahul Rahul, you can call me Roy. Roy Yeah, Okay. the short name for you, Roy. Roy Rahul would be quite, Roy. Roy from He can call Rahul. Rahul. Yeah Rahul Oh, great for me. Come. เรากำลังจะไปที่what name is slum This is laundry, open laundry, Dhobi Ghat. โดบิคาร์ดโดบิคาร์ดโอเปนรอนดีก็คือเป็นที่ซักล้างนะคือในหลายๆที่ในมุมไบเนี่ยก็คือส่งมาที่นี่เราตั้งใจจะเดินลงไปยังลานซักล้างของโดบิคาร์ดแต่เดินไปได้สักพักก็โดนมาเฟียขวางไว้และบอกให้เราต้องจ่ายเงินเพิ่มถ้าจะเข้าไปถ่ายทำ This is called the Dhobi Ghat. Dhobi means these people who are washing the clothes. We call them Dhobi. And the Ghat means the place where they're washing the clothes. It means it comes together Dhobi Ghat. There are the many Dhobi Ghat in India. This is the biggest open air laundry. We say this is the biggest open air laundry in India. There are like a 5,000 family used to work here. But nowadays only 500 families are working here. And this 500 family wash clothes every day like 16 to 18 hours. ผมและราอูลออกมาสังเกตการณ์อยู่ไกลๆดูวิถีชีวิตของชาวบ้านจากมุมสูงเสื้อผ้ามากมายถูกนำเข้ามาซักล้างที่นี่ซึ่งที่นี่เป็นลานซักล้างที่ถูกขนานนามว่าเป็นลานซักล้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับแหล่งซักรีดด้วยมือแบบดั้งเดิมโดยใช้แรงงานคนทั้งหมดซักผ้าจำนวนมหาศาลประมาณ 100,000 ชิ้นต่อวันและเมื่อเวลาผ่านไปสักพักราอูลก็สามารถหาคนมาเคลียร์กับมาเฟียท้องถิ่นได้ You think we can go inside? Yeah, if he says so, we can go. If something, and inside, when we go inside, then we can take out our big cameras. Usually, it shouldn't be a problem. This is public place. This is not his place. Yeah. Okay. ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะ หลังจากขออนุญาตหลายๆท่านเพราะว่าในนี้ก็แอบมีมาเฟียเหมือนกันตอนแรกเขาไม่ให้เราเข้ามาเขาบอกว่าต้องจ่ายเงินเขาก่อน 5,000 รูปีแต่ว่าตอนหลังเราอยู่กับไกด์แล้วสักพักไกด์ก็เรียกคนมาเคลียร์ให้ว่าเฮ้ยมีคนที่เนี่ยเขาอนุญาตให้เข้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีผู้คนมากมายนะในนี้คือซึ่งกำลังทำงานกันเขาทำงานกันวันละแบบหลายชั่วโมงมาก This is how they're drying the clothes. อ๋อ dry coat They're drying the clothes here. After drying in this machine, they dry here, up there. These are the clothes like a new shirt, and after wash out here with the chemical, it get a more softer, and then they make a packet of this, and this goes out of India. อ๋อ This is going to be export from here. ว้าว These are the new shirt. โอเคก็มาเฟียหายไปแล้วนะตอนนี้เราก็สามารถใช้กล้องได้เพราะว่าเราอยู่กับคนท้องถิ่นนะเนาะแล้วก็จ้างไกด์มาแล้วก็พวกมาเฟียก็จะเข้ามาแบบเฮ้ยคุณถ้าคุณจะถ่ายคุณต้องจ่ายผมก่อนอะไรเงี้ยก็แน่นอนนะสถานที่แบบนี้เกิดขึ้นได้ Your bus here where Oh in here Oh you Yes, and will be bath with me. Photo. Okay do you bath and shower Yes. Oh and where we do again next where you do next And I can change and I can go to home. or go home What's your name
My name is Umad Sunil. Masuni. My name is Prince. Nice to meet you. Yeah. This is a house where the like 3-4 people are living. He sleep here. Yeah, you can step in. This is Okay. a kitchen. Kitchen. Okay. And There's a temple. yeah. How many people live here? 3 people. 3 people. 3-4 people live here. 3 people. 4 or 4. Okay. It's small. So they do not need to use a clip. Oh, like this. Yeah, like this. This is a label. With the help of this label, they recognize which clothes belong from whom. Once it will be washed out, this will be take off. อ๋ออย่างที่เห็นนะก็จะมีผ้าสีก็แยกกันอยู่นู้นนะแล้วตรงนี้ก็เป็นผ้าขาวก็ this is a spin Spin. hello ทุกอย่างถูกทำงานเป็นระบบที่นี่กว่าศตวรรษแล้วที่สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้น ระบบถูกเซตไว้โดยใช้แรงงานคนอย่างมีมาตรฐาน นี่เป็นมุมที่ไม่สามารถหาดูได้ง่ายๆในโลกใบนี้ กับลานซักล้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือที่หลายคนเรียกกันว่าสลัมโดบิกา It's very dark. So the hospital clothes which look very dirty, that the clothes they bring here to wash, because here they wash it with the warm water. อ๋อ So with the help of wooden, they give a fire to boil the water. อ๋อ They make it warm, and here they wash that cloth, the hospital cloth. อ๋อ So that's why it looks darker, because of the smoke, all the walls are black already. โอ้ हॉस्पिटलची बेडशीट येतात तर ते बॉईल करतात वॉटर 100% पण They're ironing the cloth. Earlier they had a charcoal iron, but now they have an electric iron. very heavy Hey, कितना किलो है वो? for this 5 kilogram, 5 กิโลกรัม something like 9 lbs. ผ้าจากทั่วทุกสารทิศในมุมไบถูกส่งมาที่นี่ แม้กระทั่งผ้าจากในโรงพยาบาล โดบิกาดก็รับจบและดูแลผ้าให้มาเป็นเวลานาน This is how they're drying a cloth here. อ๋อ No clip. no clip ถ้าใช้เชือกนะ พันไว้ โอเคก็ไม่ทำให้ผ้าเสียหายนะต้องใช้คลิปอะไรเดี๋ยวเป็นสนิมอะไร โอ้โห เสื้อผ้านี่เยอะมาก ส่งมาจากทุกที่ ว้าว ต้องบอกว่าพอมองไปมองมาที่นี่ก็ดูเหมือนร้านขายเสื้อผ้าขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่เสื้อผ้าที่ตากไว้ ดูแล้วก็รู้สึกประหลาดใจว่าจะไม่มีเสื้อผ้าหายไปได้ยังไง เคลียร์แล้วนี่ไม่เจอใครเลยนะ ไม่เจอใครมากวนใจเลย คือลูกพี่ใหญ่เข้ามาเคลียร์ให้ก็เป็นคนที่นี่เนาะ เมื่อกี้ก็น่ากลัวมากนะ เข้ามาตอนแรกคือขนาดเรามีไกด์ส่วนตัวมายังแบบไม่ได้คุณต้องจ่ายเรามา 5,000 7,000 รูปีอะไรเงี้ยแบบอ๋อได้ไงเพราะเราก็จ่ายค่าไกด์มาแล้วเนาะ แต่พอมีลูกพี่ใหญ่เข้ามาเคลียร์อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นลูกพี่ของไกด์อะนะจบเลยอะคือเข้ามาที่นี่ได้คนมาเฟียหายไปเลย You born in Dharavi I'm born in Dharavi, and it's been 12 years I work as a tour guide in Oh. Dharavi. อ๋อ Now I am all-rounder. Now I can guide you for the Mumbai sightseeing, heritage walking tour, national park tour, Bollywood tour, market tour. Any tour which happens in Mumbai, I can do that. ว้าว It's been 12 years I work. ถ้าคือใครอยากมาเที่ยวมุมไบนะก็ติดต่อราอูได้นะ मी इथे आता मी गिरगावात आहे. Young tours and travel. โอเค Young tours and travel. We go to that Yeah. train. No, this is the express. Local train. local What we saw yesterday at CST. TFT สถานีรถไฟที่นี่เก่ามากนะก็เราเคยขึ้นที่เดลีแล้วล่ะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เพราะผู้คนใช้งานเยอะนะ ก็เป็นโลคอลด้วยธรรมดาที่จะเป็นแบบนี้ ได้เวลาที่เราจะเดินทางด้วยรถไฟไปยังทาราวี ชุมชนแออัดขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในโลก
โอ้ถือว่าโล่งนะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วน ก็มีที่ให้เรานั่งได้ คิดว่านะ Have a seat โอเค nice เป็นโชคดีของเราที่ได้นั่งรถไฟในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วน This station Akshay This is Matunga. We go at Mahim after this. after this ชีวิตแบกเป้ในวันสุดท้ายนะก่อนกลับบ้าน ก็แวะเที่ยวสลัมที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียและในเอเชีย และก็ได้เวลาที่เราจะไปถึงยังทาราวี สลัมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก หรือสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เป็นแหล่งรวมผู้คนหลายชาติพันธุ์ที่อพยพเข้ามาทำงาน ซึ่งเราสามารถคุ้นตาสลัมแห่งนี้ได้จากภาพยนตร์เรื่องสลัมด็อกมิลลิเนร์ภาพยนตร์เรื่องโปรดของผมอีกเรื่องในช่วงวัยรุ่น ทาราวีตั้งอยู่ใจกลางมุมไบใกล้กับทางรถไฟสายหลัก เป็นสถานที่ที่มีประชากรอยู่กันหนาแน่นกว่า 1.2 ล้านคน เราเข้ามาถึงประตูทางเข้าของดาราวีเรียบร้อยแล้วนะ ก็เข้ามาแล้วหมาเจ็บเป็นไรอ่ะหมอลูกหมาเจ็บก็เข้ามาก็เป็นเสียงเครื่องจักรมากมายนะเพราะว่าที่นี่เขาก็ทำเกี่ยวกับเครื่องจักรนะของทุกอย่างก็มารวมกันที่นี่มีการบดเหล็กบดพลาสติกบดนู่นนี่นั่นก็ยุ่งวุ่นวายเราเข้าไปดูในซอยนี้ก่อน It's a restaurant This is a restaurant. They sit there. อ๋อ This is still the good quality restaurant. yeah You see what is this? roti Exactly. What? yeah I like roti Roti. yeah hello เริ่มต้นด้วยอาหารการกินของผู้คนที่นี่ก็เป็นภาพที่ไม่ได้แตกต่างจากในตัวเมืองเท่าไหร่นักแต่ที่ต่างไปก็คงจะเป็นเรื่องของการทำงาน Plastic here. This all the comes here only for recycling. So now they will crush it and then they will make a small pellets here. อ๋อ So it doesn't matter what kind of plastic it is. Once it comes, then it goes out with the pellets. they recycle this They recycle this. These are plastics. plastic They'll become small plastic balls. อ๋อ And the balls will be supplied to plastic companies for making shoes, for making Yeah. bags and all those equipment. นี่คือพลาสติกกล่องแรกที่เราได้เห็นนะวันนี้เราก็อยู่ที่หน่วยคัดแยกพลาสติกนะคือเขาก็แยกสิ่งที่เป็นพลาสติกอ่ะเข้าไปในตะกร้านี้สิ่งที่ไม่ใช่พลาสติกก็แยกออกมาก็เพื่อที่จะไปรีไซเคิลอะเนาะก็เราก็ได้มาเห็นกับตานะตรงนี้เลยว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกเนี่ยเยอะมากเลยเขาแบบว่าจะไปรีไซเคิลกัน แล้วก็ร้านอาหารที่เรียงรายอยู่ฟากดูไม่ได้เป็นแบบแบดอะไรเลยก็คือเป็นสถานที่เป็นแฟคทอรี่มากกว่าที่เขามีงานมีการทำนะ That's a plastic on hospital That's the plastic there. plastic everywhere come to here Major business in Dharavi, plastic. Yeah. Second major is the textile. Third, leather. And fourth, pottery. พลาสติกมากมายถูกขนย้ายมาในที่แห่งนี้ในซอยนี้ไม่ไหวนะคือเสียงดังมากแล้วก็อากาศเป็นพิษอะแต่ว่าเขาใช้รีไซเคิลทำเครื่องทำลายพลาสติกเนาะก็จะมีฝุ่นฟุ้งอยู่ในอากาศ เราก็เดินออกมาจากซอยนี้ก่อนเพื่อที่จะไปต่อข้างหน้านะไปดูว่าเขาทำงานอะไรกันบ้างนี่ที่ดาราวีโอ้มีหลายอย่างนะที่คนที่นี่มีงานทำThat side was too much noise. yeah That was for the crushing the plastic. yeah All the plastic they crushed there. yeah And then the small plastic they will wash and then they will dry. Ah. After dry, they will melt and they will make a pellets. Slumdog Millionaire Slumdog Millionaire. In that movie, the small kids, like 5-6 kids, are running, Ah. and 2 policemen try to chase them. So that was shot here. from here From here, the kids are first running on a water pipe, Ah. then they jump on a street, and then they get here. oh And it had been shot here. wow So when you will watch that movie again, you will recognize this street. โอเคปกติที่อินเดียเนี่ยอากาศไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละแล้วก็ที่นี่เต็มไปด้วยพลาสติกเนาะก็ทำงานกันน่าสงสารเหมือนกันนะในความที่ต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมลักษณะประมาณนี้แต่ก็
เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อะที่ประเทศไทยก็มีหลาย ๆ แห่งเหมือนกันที่ต้องทำงานในสถานที่ที่อากาศเต็มไปด้วยแบบสารเคมีต่างๆนะเสียงแต่ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ยังไงก็ไม่ชินชีวิต ปีนจนหูแตกซอยนี้เป็นซอยที่ดูสุดโทรมพอสมควรนะก็เป็นปกตินะของสถานที่ที่มีคนอยู่ถึง 1.2 ล้านนะโอ้เป็นไม่อยากเรียกว่าสลัมเลยเขาก็เรียกว่าดาราวีสลัมนะซึ่งเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะเราก็มองว่าพวกเขามีงานทำนะคือทุกคนทำงานอ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนแบบไม่ทำงานเป็นสถานที่มั่วสุมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือปกติแล้วคำว่าสลัมเนี่ยบางทีเราใช้กับสถานที่ที่ไม่ดีคนอาจจะมั่วสุมอาจจะไม่ทำงานอะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยทุกคนแบบทำงานกันแล้ววันหนึ่งทำงานมากกว่าคนปกติอย่างเราในหลายชั่วโมงซึ่งก็ในทางเลือกที่ไม่ได้มีมากนะก็ทำให้เห็นว่าคนที่นี่เขาขยันมากแล้วก็มีงานหลากหลายมากในแต่ละซอยให้ทำอยู่ Here they dyeing a cloth. Yeah. So they just bring the white color cotton cloth and here they color it. These are the colors here. See. These are the colors with the help of this chemical color that dye the cloth. It's making an Indian flag. Indian Flag. 26th of January is coming. ตอนแรกผมคิดว่าที่นี่คงจะมีแค่การรีไซเคิลพลาสติกแต่ก็ไม่รู้ว่ายังมีการย้อมผ้าและนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยและที่มากกว่านั้นที่นี่ยังมีโรงงานตัดเย็บอีกหลายแห่งทั้งกระเป๋าผ้ากระเป๋าพลาสติกที่ถูกทำขึ้นใหม่และเขาก็มีระบบการจัดการขายในตัว We have a many online platform like Amazon, Flipkart or Meesho or many more. So we ordered like travel bags from that platform. So the travel bags come from here. อ๋อNew online The Flipkart. The the box boxes for the Flipkart is again online shopping market or shopping place application. So it's not allowed to take a videos and pictures inside of this area because of the family's privacy. They are living here, so we don't know what condition of their house right now. So they don't like the people filming inside of their house. Okay sure So please off this cameras Okay. inside. ทางแคบมากคือว่าเราต้องทำตัวรีบๆเดินนะซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่เราไม่ถ่ายเข้าไปในบ้านของแต่ละคนนะสองข้างทางก็คือเป็นบ้านของผู้คนเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะเราก็เดินผ่านซอยบ้านเขาไม่เข้าไปรบกวนกันอ๋อนี่กว้างขึ้นหน่อยแล้วโอเคเห็นแสงสว่างแล้วอยู่ในนี้ก็คือคนไม่ชินนะก็รู้สึกอึดอัดประมาณหนึ่งแล้วได้ออกมาเจอแสงโอเคเป็นคนกลัวที่แคบด้วยไงออกมาแล้วก็เป็นเหมือนลานที่เด็กๆออกมาเล่นกันอยู่ข้างนอกเนาะก็มีสัตว์มีแพะก็กินอะไรอยู่แถวนี้นะผู้คนก็อาศัยอยู่เยอะแต่ว่าเราไม่ได้เห็นผู้คนเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในบ้านแล้วก็หลายคนก็คือทำงานอยู่ในสถานที่ของตัวเองคือเราจะเห็นคนยกของคือผ่านไปผ่านมา 1.2 ล้านคนไปอยู่ไหนหมดแน่นอนว่าหลายคนอาจจะต้องออกไปส่งของออกไปรับของเข้ามาแต่ก็เป็นสถานที่ที่เมจิกเหมือนกันนะคือแบบโหคนเยอะขนาดนั้นอาศัยอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกรถติดขนาดนั้นเลยไม่ได้ทราฟฟิกแจมมากสำหรับการเดินในสถานที่แห่งนี้ Dharavi is a brand Brand. อ๋อ So Dharavi is not a slum anymore. Dharavi is a brand. Wow Yeah. nice I'd like to add something. So, before Dharavi existed as a brand, there were many unregulated businesses. So, there were many first copies which were made of the bags of Prada, Louis Vuitton, Gucci, all the exquisite brands, from here. So, the recognition of this brand was not there.
nobody was accepting that the raw material is shipped from a slum in Mumbai. So the people here, the communities, they gathered and they said that we have to do something for this. And then the Dharavi brand came into existence. Wow. And now under the banner of Dharavi, this brand, all the leather goods, everything, you'll see all the logos of this brand everywhere, whatever finished products are there. So now they have their own existence, their own legal brand. Many different leather products they are manufactured here. They export in different countries as well from this Dharavi slum. It's not a crocodile. design like a It's a crocodile so it's a buffalo or goat skin, but here they have a machine. With the help of the machine, they just press on it and it gets such a design. และแล้วผมก็ได้พบสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากๆในทาราวี กับสินค้ามากมายที่ถูกปั๊มแบรนด์ว่าทาราวีต้องบอกก่อนว่าที่นี่คือรับจบตั้งแต่เรื่องรีไซเคิลยันนำของทุกอย่างมาทำออกมาจนเป็นแบรนด์ของตัวเอง อย่างที่เราเห็นว่าในนี้มีแบรนด์ดาราวีแล้วนะก็คือกระเป๋าเครื่องหนังต่างๆนี่ก็คือดาราวีนะแบรนด์เขาดาราวีคือทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์เนมนะที่คนที่เนี่ยทำขึ้นมาด้วยตัวเองก็คือแบบแล้วเราจะเรียกเขาว่าสลัมได้เหรอซึ่งมันอาจจะเป็นคำที่ดูน่าสนใจนะสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแต่ว่าพวกเขานี่ดาราวีนะพวกเขาก็ไปอีกเลเวลนึงแล้วนะซึ่งถือว่าน่าชื่นชมจริงมีทุกอย่าง Very nice. very nice yeah beautiful Yeah. Dharavi This is pure leather. yeah The Mumbai, what you see today, the buildings, high rises and everything, this has grown in the last 20 years. Before that, 70 to 80% of it, Mumbai was like this, these kinds of houses. And 20 years ago yeah, 20, Mumbai 25 years ago. like this Yeah, and most of it. And this are called as chawls. The structure, everything, this is called as chawls. Usually these houses, I don't know now this one, but these houses do not have a toilet. They have public toilet. okay So if you want to go to the toilet, everybody used to go in the morning with buckets okay outside and they used to stand in a line and wait for their turn. คือข้างนอกเนี่ยหลังจากที่เราเห็นแฟคทอรี่ของเขาเนี่ยโรงงานผลิตต่างๆเนี่ยพอออกมาข้างนอกเนี่ยก็เหมือนเขายังบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่สลัมอยู่ว้าวเขายังบอกว่านี่คือจุดที่เป็นสลัมแต่ว่าเขามีร้านขายเป็นของตัวเองข้างๆก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนเข้ามาซื้อของจากข้างในนะที่ผลิตขึ้นมาของด้วยตัวเองเนี่ยก็คือตอนแรกเราไม่รู้สึกว่าตรงนี้เป็นสลัมแล้วนะก็รู้สึกเหมือนเป็นสถานที่ปกติเพราะเราก็ไปมาหลายประเทศนะก็เป็นสถานที่ที่มีผู้คนแออัดประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนักมากแต่ว่าตรงนี้ก็คือร้านขายของทั่วไปเลยซึ่งจากภาพที่เราบางทีเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยดูโหต้องน่ากลัวแน่เลยตรงนู้นตรงนี้ต้องอันตรายหรือเปล่าซึ่งในความเป็นจริงถ้าอยากจะมาเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถมากับไกด์ท้องถิ่นซึ่งเขาจะได้แนะนำเราว่าอย่างไหนควรเข้าไปดูอย่างไหนไม่ควรเข้าไปดูอย่างไหนรบกวนหรือไม่รบกวนเราเข้ามาในนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลจากไกด์หมดเลยว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นในที่นี่บ้างได้ข้อมูลที่จากคนท้องถิ่นนะเขาเกิดที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆการจราจรติดขัดมากโอ้เราติดอยู่ตรงกลางแยกแล้วโอเคทำยังไงถึงจะไปได้อ่ะทุกคนโอ้ชีวิตกลัวโดนมอเตอร์ไซค์เหยียบเท้ามากเลยตอนนี้ความแออัดของผู้คนและเสียงแตรรถยังคงเป็นคาแรคเตอร์ของประเทศอินเดียที่จะอยู่ให้ชินได้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สำหรับคนอินเดียที่อาศัยอยู่ที่นี่เขาคงจะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าผมเยอะ This is a private school which is located inside of the Dharavi. This private school fees is like 800 rupees, 1000 rupees a month. And then there is a public school which is a free of cost where the parents don't need to pay anything. free for study
free for study. Yes. Wow. Rahul, what is that? This is the decoration. Someone is getting married inside of this area, so this is how they decorate the Married? Yeah, marriage. Wow. Oh, there, married there. Maybe yes. Oh. We'll see what happening. ดูเหมือนจะมีคนแต่งงานหรือเปล่า That's the temple. Temple. Yeah, so they are doing like a religious event. Event. Yeah, religion. Religion event. Hindu. Hindu, yeah. โอเคโอ้รู้สึกว่าจะมาเจองานวัดพอดีนะก็คล้ายๆเทม เทม Like that. like that ดูแล้วกิจกรรมนี้เหมือนกับงานวัด ผู้คนกำลังมีความสุขในพิธีกรรมบางอย่าง ที่แห่งนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ อินเดียเป็นประเทศที่มอบมุมมองที่แตกต่างให้กับคนนอกอย่างผมได้ตื่นเต้นอยู่ตลอด ไม่ว่าเขาจะจัดงานอะไรกัน ผู้คนก็ดูคึกคัก และไม่ว่าเขาจะขับรถรากันสับสนเพียงใด สุดท้ายพวกเขาก็จะหาทางไปกันได้เช่นกัน This is a earth pot for the storing the water. Different kind of pots they are making here. Behind this house, there is a neighborhood that's called the Kumbhar Wada. Here you can see the clay here. Inside of this curtain there is a clay. That from that the clay they make a different kind of pot like this. This is my office. Okay. And I live in the Dharavi slum. So being working as a tour guide, I realized there are the many people who are the needy. They couldn't get the education, good education because of their financial problem. So I started my NGO, Young Care Foundation. ผมมีโอกาสได้ขึ้นมาดูสถานที่ที่มอบการเรียนการสอนทั้งกับเด็กๆ และผู้ใหญ่ในสลัมแห่งนี้ เป็นภาพล้ำค่าที่เกิดขึ้นที่นี่ จนผมรู้สึกไม่อยากเรียกที่นี่ว่าสลัมอีกต่อไป คือเราชอบมากเลยนะที่มากับไกด์เพราะว่ามีหลายๆจุดที่เขาบอกตรงนี้ห้ามถ่าย แล้วก็เราก็เอากล้องลงแล้วก็เดินต่อไป ตรงนี้ถ่ายได้แล้วก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายคือถ้าเกิดว่าเรามาเองโดยไม่มีคนบอกไม่มีไกด์เนี่ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าทำยังไงได้บ้างหรือทำถูกทำผิดแล้วก็อาจจะทำออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะแต่อันนี้เมื่อมีไกด์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสมควรก็อย่าลืมพี่ราอูของเราเนี่ยก็คือบริการดีมากแล้วก็อันนี้คือจากใจเนาะคือมาในจุดนี้แล้วเราก็ได้เข้ามารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ได้เห็นหลายๆสิ่งที่เขาทำในชุมชนกันแล้วก็รู้สึกว่าได้เห็นความเป็นจริงอะที่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบโอ้แย่จังเลยสลัมใหญ่มากคนจนอยู่เยอะมากมันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนมีงานทุกคนมีสิ่งที่แบบดีขึ้นเขามีแบรนดิ้งมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นในนี้ก็แบบมันเป็นครั้งหนึ่งนะที่ได้เข้ามาเห็นดาราวีในมุมที่เป็นจริง This is your house? This is my house. This is the kitchen area. This is a like a dining area here. And upstairs we have a bedroom. This is my father. Bedroom. And This is the Hindu god. Hindu god. Wow, big. Yeah, here is quite big. You have a house big more than people around here. In this neighborhood, many of the family have a big and modern house. Oh. Another area, some people now we are upgrading. Now the people are having a good and stylish house. Even those who have a small house, they really maintain their house very nicely. This is a bedroom here. Yeah. Your bedroom. Yeah, this is my bedroom here. Okay. Do you have air condition? Air condition here. Wow. Okay. बाजूમાં કોણ છે? And this your son? He is my nephew. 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 และแล้วเราก็ทำภารกิจสำรวจทาราวีจนสำเร็จลุล่วงและได้เรียนรู้สถานที่ที่เรียกว่าสลัมที่มากกว่าแค่คำว่าสลัมนี่เป็นช่วงเวลาวันสุดท้ายที่ผมจะใช้ชีวิตอยู่ในมุมไบและเป็นช่วงเวลาที่ผมจะต้องบอกลาเพื่อนรักอีกคนอย่างอักชัยที่ร่วมออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์กับผมมาใน2 อาทิตย์นี้
สุดท้ายแล้วก็ได้เวลาที่เราจะบอกลากันที่สถานีรถไฟใต้ดิน ในทริปที่มีทั้งความตื่นเต้นและบทเรียนหลายสิ่งจากประเทศอินเดีย